วัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการเราเป็นแมวไม่ได้เสียงดังไม่ได้ปะโถถ้ามีเสียงอะไรมาแทรกซ้อนหรือรบกวนขอโทษด้วยนะครับผมเป็นมือใหม่ซะด้วยดิเพิ่งจะลองคลิปเลยนะประเด็นน่ะและวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ของผมนั่นเองโอ้ยคันนะเฮ้ยปกตินะเจ้านายผมนะไม่ค่อยหวีขนให้เลยแล้วจะบอกให้นะยุ่งยากยิงเลียขนทีมิ่งอุดตันเต็มไส้เลยว่ะทำไมพูดอย่างนั้นนะจริงเนาะมันไม่จริงได้ยังไงดูหน้าป๊บสิเลียขนทีแม่งหายใจไม่ออกขนได้เต็มปากเลยจะบอกให้จะว่าไปก็พี่ผมไปไหนวะขอโทษครับที่ลืมแนะนำตัวนะครับผมชื่อเสือดาวเสือดาวเรียกผมว่าจะส้มก็ได้มั้งครับน่าจะได้นะใช่ไหมวะได้อยู่เสือดาวดีกว่านะเฮ้ยชื่อทองนี่แหละเท่ดีว่ะอันนั้นพระธาตุกล่องเขาให้เกี่ยวกันไหมวะน่าจะไม่นะเว้ยผมชื่อเสือดาวพี่ผมชื่อกาฟิลเรียกว่าไก่อ่อนก็ได้นะผมนั่นเนี่ยเจอหมาทีไรไม่วิ่งนะครับถ้ามันไม่ไกลพอนะอาจจะจริงฮะช่างมันเถอะเนาะถึงเวลาจำศีลกูแล้วมั้งแหมหนาวแล้วกันนะครับทุกวันนี้ก็รักษาตัวด้วยนะและอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย